หน้าเลยได้ไหมเนี่ยนะ เน็ตมือถือก็ปิดแล้วนั่นโอ้นี่แม่เอาอยู่ไหมเนี่ยนี่ไอหัวที่มันเป็นหนามอ่ะไม่เป็นไรครับเอาที่อยู่กันได้เนี่ยไอที่มันเป็นหนามอ่ะเนี่ยเห็นไหมชัดละเอียดยิบเหรอเน็ตบ้านไม่ดีนี่ยาวป่ะโคตรยาวอ่ะยังทนดูอ่ะนี่เช่าขุดอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อมเดี๋ยวผมจะกินให้มันให้รู้จักไปเลยเนี่ยเดี๋ยววางไว้ก่อนได้ไหมวางไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปจะไปเชื่อมกิน